วันนี้เราจะมาทำเก็บหอยมาเล่นน้ำกันแล้วเมื่อกี้จะบอกเราไปเลยนะอะไรนะเหมือนว่าลูกสองมิติอ่ะเรียกว่าช่างไปกันเลยกันอันนี้ชื่อหมายก็คือพี่อันให้หน่อยดิไม่ใช่พี่หอยอันไหนนี่ดูสิเราเก็บหอยกันสวยเนี่ยเราเก็บหอยกันจะมาเก็บหอยกันเนี่ยค่ะดีสวยไหมคือใครเคยที่เป็นเน่ๆนะทุเรียนขนมสาธิตเนี่ยก็เราออกคลิปมาตั้งนานแล้วนะแต่ที่จริงแล้วมันก็มีเยอะนะน่ะแล้วระวังดูเข้าไปไม่ดูดหรอกคนแก้ขนาดนั้นดูดเฮ้ยต้องเจ็บกันด้วยเฮ้ยหานี่เดี๋ยวลากนี่ใช่หอยไหมไม่ใช่หรอไม่ใช่เนาะเฮ้ยดูเพื่อนดูดิดูนะเพื่อนหาหอยไม่เจอเลยโอ้ยหอยเจอไซส์เยอะอ่ะไม่มีนะอันนี้มาแล้วรีบเลิกเลยโฟนเลยคนติดกันน้ำไปด้วยใหญ่มากเข้าปากว่าบ้านนะคะเพราะว่าปิดตกบัดเถอนี่เมื่อแป้งเดี๋ยวจะให้ดูว่าลูกอะไร อย่าวิ่งลงน้ำเลยอะไรมา เอาลาก่อนนะแล้วกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปใหม่ย้อนหลังก็คือได้เลยโอเคขอบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายอันนี้ชื่ออะไร